บัวแก้วเสียงอ่านธรรมเพื่อการบำบัดจิตใจพระพุทธภาษิตคนพาลย่อมสำคัญบาปประดุจน้ำผึ้งตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผลเมื่อใดที่บาปให้ผลเมื่อนั้นคนพาลย่อมประสบทุกข์พระธรรมบทเรื่องพระนางอุบลวรรณาเถรีเอตทัคคะผู้เป็นเลิศทางฤทธิ์ฝ่ายภิกษุณี เมื่อการนั้นพระศาสดาทรงตรัสถึงพระนางอุบลวรรณาเถรีที่วัดพระเชตวันมหาวิหารณกรุงสาวัตถีมีเนื้อความดังนี้เมื่อกาลครั้งหนึ่งพระเถรีนั้นตั้งความปรารถนาไว้แทบพระบาทของพระพุทธเจ้าซึ่งมีพระนามว่าปทุมมุตระ พระนางกระทำบุญทั้งหลายสิ้นแสนกับท่องเที่ยวอยู่ในภูมิเทวดาและภูมิมนุษย์จุติจากเทวโลกถือปฏิสนธิในสกุลเศรษฐีณเมืองสาวัตถีในพุทธกาลนี้บิดามารดาของนางได้ตั้งชื่อนางว่าอุบลวรรณาเพราะนางมีผิวพรรณงามเหมือนกลีบอุบลเขียวเมื่อพระนางเติบใหญ่ขึ้นนางมีรูปร่างหน้าตาที่งดงามยิ่งนักจนพระราชาและเศรษฐีทั้งหลายในชมพูทวีปล้วนส่งบรรณาการไปสู่สำนักของเศรษฐีโดยมีความประสงค์ว่าขอท่านเศรษฐีจงยกธิดาให้แก่เราโดยไม่มีใครเลยที่จะไม่ส่งบรรณาการไปหาเศรษฐีเศรษฐีเกิดความหนักใจจึงได้คิดว่าเราจะไม่สามารถเอาใจของคนทั้งหมดได้แต่เราจะทำอุบายสักอย่างหนึ่งเมื่อคิดได้ดังนั้นเศรษฐีจึงเรียกธิดามาแล้วกล่าวว่าลูกหญิงเจ้าอยากบวชหรือไม่คำของบิดาได้เป็นเหมือนน้ำมันที่หุงแล้วตั้ง100 ครั้งที่รดลงบนศีรษะเพราะความที่นางมีบารมีอันสั่งสมมาดีที่สุดแล้วดังนั้นนางจึงได้กล่าวกับบิดาว่าลูกจะบวชจะพ่อเศรษฐีนั้นทำสักการะเป็นอันมากแก่นางแล้วนำนางไปสู่สำนักภิกษุณีแล้วจึงให้บวชเมื่อนางบวชแล้วไม่นานก็ถึงช่วงเวลาที่ดูแลการเปิดปิดประตูของโรงอุโบสถนางก็ได้ตามประทีปกวาดโรงอุโบสถยืนเพ่งนิมิตแห่งเปลวประทีปนั้นแลดูแล้วดูเล่ายังฌานมีเตโชกสินเป็นอารมณ์ให้เกิดแล้วกระทำฌานนั้นแลให้เป็นบาตรนางได้บรรลุอรหัตตผลเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาและอภิญญาทั้งหลายพระนางอุบลวรรณาเถรีเป็นผู้ชำนาญการในการแสดงฤทธิ์ต่างๆได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่าเป็นเอตทัคคะเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้มีฤทธิ์อีกทั้งยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัครสาวิกาเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าอีกด้วยเวลาต่อมาพระนางอุบลวรรณาเถรีเที่ยวจาริกไปในชนบทเมื่อกลับมาแล้วได้เข้าไปสู่ป่าอันธวันอันเป็นป่ารกทึบในเวลานั้นพระศาสดายังไม่ทรงห้ามการอยู่ป่าของพวกภิกษุณีครั้งนั้นผู้คนได้ทำกระท่อมตั้งเตียงกั้นม่านไว้ในป่านั้นเพื่อถวายแก่พระเถรีเมื่อพระเถรีเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีออกมาแล้วได้มีชายผู้หนึ่งชื่อนันทามานพผู้เป็นบุตรแห่งลุงของพระเถรีนั้น
ซึ่งเขามีจิตหลงไหลตั้งแต่เมื่อพระเถรียังเป็นคฤหัสถ์เขาได้ข่าวว่าพระเถรีจะมาเขาจึงไปสู่ป่าอันธวันก่อนพระเถรีจะกลับมาถึงเขาได้เข้าไปในกระท่อมของพระเถรีซ่อนอยู่ใต้เตียงเมื่อพระเถรีกลับมาแล้วเข้าไปสู่กระท่อมปิดประตูนั่งลงบนเตียงความมืดในจักษุยังไม่ทันหายเพราะมาจากกลางแดดภายนอกทันใดนั้นเขาจึงออกมาจากใต้เตียงขึ้นไปบนเตียงถูกพระเถรีห้ามอยู่ว่าคนพาลเธออย่าทำให้ฉิบหายเลยเขาได้ข่มขืนกระทำกรรมที่ตนปรารถนาเสร็จแล้วก็วิ่งหนีออกไปครั้งนั้นแผ่นดินใหญ่ประดุจว่าไม่อาจจะรองรับโทษของเขาไว้ได้เกิดแผ่นดินไหวแยกออกเป็นสองส่วนแล้วเขาก็ตกลงไปสู่แผ่นดินธรณีสูบลงไปเกิดในอเวจีมหานรกฝ่ายพระเถรีนำความนี้บอกแก่ภิกษุณีทั้งหลายพวกภิกษุณีแจ้งเนื้อความนี้แก่ภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุทั้งหลายกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระศาสดาสดับรับฟังเรื่องนั้นแล้วทรงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ใดผู้หนึ่งเป็นพาลเมื่อทำกรรมลามกเป็นผู้ยินดีร่าเริงเป็นประดุจฟูขึ้นย่อมทำได้ประดุจบุรุษเคี้ยวกินรสของหวานมีจำพวกน้ำผึ้งและน้ำตาลกรวดเป็นต้นดังนี้แล้วทรงแสดงธรรมตรัสพระคาถานี้ว่าคนพาลย่อมสำคัญบาปประดุจน้ำผึ้งตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผลก็เมื่อใดที่บาปให้ผลเมื่อนั้นคนพาลย่อมประสบทุกข์เมื่อจบธรรมเทศนาคนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้นต่อมามหาชนสนทนากันในธรรมสภาว่าแม้พระขีณาสพทั้งหลายชะรอยจะยังยินดีกามสุขยังเสพกามทำไมจะไม่ซ่องเสพเพราะพระขีณาสพทั้งหลายนั้นไม่ใช่ไม้ผุไม่ใช่จอมปลวกมีเนื้อและสรีระยังสดเหมือนกันเพราะฉะนั้นแม้พระขีณาสพเหล่านั้นยังยินดีกามสุขยังเสพกามพระศาสดาทรงเสด็จมาแล้วทรงตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนาด้วยเรื่องอะไรกันเมื่อพวกภิกษุกราบทูลให้ทรงทราบแล้วจึงทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพระขีณาสพทั้งหลายไม่ยินดีกามสุขไม่เสพกามเหมือนอย่างว่าหยาดน้ำตกลงบนใบบัวย่อมไม่ติดไม่ตั้งอยู่ย่อมกลิ้งตกไปในทีเดียวแลเหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติดไม่ตั้งอยู่ที่ปลายเหล็กแหลมย่อมกลิ้งตกไปแน่แท้ฉันใดกามแม้สองอย่างย่อมไม่ซึมซาบไม่ตั้งอยู่ในจิตของพระขีณาสพฉันนั้นดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถาว่าเรากล่าวบุคคลผู้ไม่ติดอยู่ในกามทั้งหลายเหมือนน้ำไม่ติดอยู่ในใบบัวเหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติดอยู่ที่ปลายเหล็กแหลมว่าเป็นพราหมณ์พระศาสดารับสั่งให้เชิญพระเจ้าประเสนที่โกศลมาแล้วทรงตรัสว่ามหาบพิตรแม้กุณฑิดาทั้งหลายในพระศาสนานี้ละหมู่ญาติอันใหญ่และกองโภคามากบวชแล้วย่อมอยู่ป่า
เหมือนอย่างกุลบุตรทั้งหลายเหมือนกัน คนลามกถูกราคะย้อมแล้วย่อมเบียดเบียนภิกษุณีเหล่านี้ ผู้อยู่ในป่าด้วยการดูถูกดูหมิ่นบ้างให้ถึงอันตรายแก่พรหมจรรย์บ้าง เพราะฉะนั้นพระองค์ควรทำที่อยู่ภายในพระนครแก่ภิกษุณีสงฆ์พระราชาทรงรับสั่งว่าดีแล้วพระเจ้าค่ะดังนี้แล้วรับสั่งให้สร้างที่อยู่เพื่อภิกษุณีสงฆ์ที่ข้างหนึ่งแห่งพระนครตั้งแต่นั้นมาพวกภิกษุณีย่อมอยู่ในละแวกบ้านเท่านั้นเช้าวันหนึ่งขณะที่พระเถรีนี้ยืนอยู่ที่โคนต้นสาละในมือถือบาตรได้ปรากฏมีมารผู้มีบาปต้องการให้พระเถรีหวาดกลัวเสียสะดุ้งกลัวจะได้เคลื่อนจากสมาธิจึงเข้าไปหาแล้วกล่าวว่าดูก่อนภิกษุณีรูปงามท่านตัวคนเดียวมาสู่ที่โคนไม้รังอันมีดอกบานสะพรั่งมิได้มีใครเป็นเพื่อนเลยช่างโง่เขลานักท่านไม่กลัวนักเลงเจ้าชู้หรือพระเถรีได้ฟังเช่นนั้นจึงประกาศว่ามารเอ๋ยต่อให้นักเลงสักแสนคนมาที่นี่เราก็ไม่หวั่นไหวหวาดกลัวดูก่อนมารนี่มีเพียงเจ้าเพียงผู้เดียวจะทำอะไรเราได้เรามีฤทธิ์มากชำนาญในจิตอิทธิบาทเราได้กระทำไว้ดีแล้วเราพ้นจากกิเลสเครื่องผูกทั้งปวงแล้วเราไม่กลัวเจ้า เจ้ากล่าวถึงความยินดีในกาม กามทั้งหลายก็เหมือนกับหอกกับเหลาขันธ์ทั้งหลายก็คล้ายกองไฟ บัดนี้เราไม่มีความยินดีในกาม ไม่มีความเพลิดเพลินในอารมณ์ทั้งปวง เรากำจัดได้แล้ว กองมืดเราทำลายไปแล้ว ดูก่อนมารผู้ลามก เจ้าจงรู้อย่างนี้จงไปเสียเถิด เมื่อได้ยินอย่างนั้นมารผู้มีบาปก็เสียใจเป็นทุกข์ด้วยคิดว่าภิกษุณีนี้รู้จักเรามิหลงตามเราจึงได้อันตรธานไปจากที่นั่นโดยทันทีมีนัยยะดังได้พรรณนามาแล้วแต่ต้นดังนี้แล